แสดงชุดที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งครับเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงทุกคนเลยนะครับที่ของที่สู้กันนะครับดังนั้นก็จะเป็นการสร้างความสนุกสนานและเพิ่มความสุขให้กับลูกทีม
การงาน